ลูกค้าส่งมาที่ประตูนะครับก็คือสภาพรถจอดนะครับก็จะมีโผล่มีขึ้นสนิมที่แท้ครับโอเคระบบจัดการมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู before after กันนะครับโอเคครับสวัสดี